สวัสดีค่ะสุภัสสรโครเชต์ถักวนไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถักมินิคัพเค้กกันค่ะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถักนะคะ
ค
ที่รับชมนะคะคลิปนี้ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องสุภัสสรโครเชต์ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ